ครับพี่วันนี้เรามาทำอะไร ตัดดินเล่นครับ เรามาตัดอิฐเล่น ได้พี่มีอิฐยังไงบ้าง นี่ครับอิฐมอนครับอิฐมอนวิธีตัดง่ายๆครับเวลาเราปอกแล้วก็อย่างนี้ครับ เฮ้ย ได้ ใช่เหรอง่ายงั้นน่ะเดี๋ยวอีกทีช้าๆหน่อย นี่ครับกะว่า ประมาณครึ่งหนึ่งนี่เหรอ กะให้มันครึ่งก็ได้แล้วครับ อ๋อ